สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะปมขัดแย้งระหว่าง2บิ๊กตำรวจนะคะยิ่งตอกย้ำทำให้ภาพลักษณ์ของวงการศรีกากีเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งระบบนะคะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ความเป็นตำรวจในสายตาพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะติดลบทีนี้พอมีข่าวเรื่องของบิ๊กตำรวจถูกพาดพิงก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเนี่ยติดลบลงไปอีกนะคะเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจอีกครั้งหนึ่งเป็นการปฏิรูปเพิ่มเติมเพราะจริงๆเนี่ยเราผ่านการปฏิรูปมาแล้วนะคะแต่สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นมีคำถามตัวใหญ่ๆว่าปฏิรูปแล้วได้แค่นี้จริงเหรอคะและถ้าจะปฏิรูปจริงๆต้องทำยังไงค่ะวันนี้คุยกับกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒินะคะพลตำรวจเอกอังสนานนท์อยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอุบลรัตน์ครับค่ะต้องเชิญท่านรองเอกมาเพราะท่านรองเอกเป็นหนึ่งในผู้ที่เสนอมาโดยตลอดว่าเราต้องปฏิรูปตำรวจกันอีกรอบหนึ่งเพราะเราปฏิรูปมาแล้วแต่ไม่เป็นผลนะคะก็อยากจะเรียนคุณอุบลรัตน์นะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมีมาแล้ว3 ครั้ง3 ครั้งครับครั้งแรกเมื่อปี 2550 นะครับสมัยรัฐบาลท่านนายกสุรยุทธ์ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการเริ่มต้นวางรากฐานของการปฏิรูปเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะยอมรับได้นะครับก็คือตัวประธานคณะกรรมการปฏิรูปครั้งนั้นนะครับพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรนึกถือว่าเป็นนายตำรวจมือบริหารเลขาคณะกรรมการปฏิรูปชุดนั้นนะครับก็คือศาสตราจารย์พิเศษดร.กิติพงศ์กิติยรักษ์อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งถือว่าเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างของระบบกระบวนการยุติธรรมต่างๆครั้งนั้นเนี่ยได้ข้อสรุปเนี่ยเป็นแนวทางแล้วก็มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติตำรวจนะครับก็คือเป็นผลพวงของการปฏิรูปเนี่ยแต่เป็นที่น่าเสียดายว่ากฎหมายเนี่ยไปตกในการพิจารณาในชั้นสภาเนื่องจากท่านนายกสุรยุทธ์ลาออกนะครับครั้งที่2นะครับสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีข้อจำกัดนะครับแต่ว่าท่านก็พยายามที่จะให้มีการปฏิรูปตำรวจโดยตั้งท่านพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรนะครับเป็นประธานก็เป็นเวิร์กิ้งกรุ๊ปเล็กๆนะครับซึ่งครั้งที่2เนี่ยผมเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะเสนอการแก้ไขปรับปรุงแต่ว่าก็ด้วยข้อจำกัดเราก็ไม่สามารถทำเป็นร่างพระราชบัญญัติเพื่อแก้ไขกฎหมายตำรวจเพื่อปฏิรูปตำรวจได้คือออกเป็นพรบไม่ได้ครับคือครั้งแรกมีการปฏิรูปตำรวจแต่ว่าคือคอนเซ็ปต์เนี่ยดีมากแต่ออกเป็นกฎหมายไม่ได้ร่างเป็นกฎหมายแล้วแต่ไม่ผ่านสภาเพราะว่าพลเอกสุรยุทธ์ลาออกใช่ไหมคะพอมาครั้งที่2สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ออกเป็นพรบไม่ได้อีกไม่ได้ครับเพราะว่าเสียงสนับสนุนท่านไม่พอท่านเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนนั้นถ้าคุณบอสจำได้นะฮะท่านยังไม่สามารถตั้งผบตรได้เลยใช่ค่ะต้องรักษาการไปยาวๆนะคะก็มาถึงครั้งที่3นะครับก็สมัยท่านนายกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็โดยผลของรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่เคยได้เรียนไว้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับแรกในโลกนี้ที่กำหนดให้มีการปฏิรูปตำรวจโดยต้องออกเป็นกฎหมายให้ได้นะครับคือต้องใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญเลยถูกต้องครับสุดท้ายก็ผลักดันจนเป็นพระราชบัญญัติแห่งชาติปี 2565 ซึ่งณขณะนี้ก็ใช้มาได้ประมาณ1 ปีกับ 6 เดือนเพราะประกาศใช้วันที่17 ตุลาคม 2565 ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เห็นว่าการดำเนินการเนี่ยที่ต้องการปฏิรูปเนี่ยได้บรรลุถึงเป้าหมายสำคัญก็คือการให้บริหารงานตำรวจเนี่ยเป็นไปในระบบคุณธรรมแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยให้อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนแต่ณขณะนี้เวลานี้ก็เป็นอย่างที่ได้เกริ่นนำในเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดวิกฤตในเรื่องของความขัดแย้งของผู้บริหารระดับสูงนะทั้งท่านผบ.และรองผบ.เป็นเหตุให้นำมาซึ่งคำถามว่าเราจะต้องปฏิรูปกันอีกหรือไม่อย่างไรคือที่ท่านรองเอกไล่เลียงมาเนี่ยคอนเซปต์การปฏิรูปดีมากเลยนะคะและเราผ่านการปฏิรูปสำเร็จแล้วด้วยมีพรบตำรวจปี 2565 ออกมาแล้วแต่กลายเป็นว่าในสายตาพี่น้องประชาชนรับบทชาวบ้านเนาะเรารู้สึกว่าองค์กรตำรวจทำไมมันมีแต่ข่าวเช้ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราปฏิรูปมาแล้วปัญหาที่นำมาสู่ภาพลักษณ์ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะท่านรองเอกต้องเรียนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับจากโจทย์ที่รับทราบกันทั่วไปก็คือความขัดแย้งของผู้บริหารระดับสูงสุดนะคือท่านผบ.ตร.และรองผบ.ตร.แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดกฎหมายคือเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์ตรงนี้ณเวลาเนี่ยที่จะพูดถึงฝีมันมาแตกก็ปี
ปี66ต่อ67ตั้งแต่ ใช่ ตั้งพบตรก็แล้วคงต้องย้อนไป ถ้าย้อนไปเนี่ยถ้าโดยความเห็นส่วนตัวนะครับก็คงจะต้องดูตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารโดยท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ค่ะ ซึ่งครั้งกันนั้นนะตั้งแต่ปี 57 ก็มีการเปลี่ยนแปลงในการบริหารงานบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครั้งใหญ่นะครับตั้งแต่เข้ามาในปี 57 ถ้าคุณอุบลรัตน์แล้วย้อนเหตุการณ์ไปด้วยสิ่งแรกที่ท่านทำคือท่านปลดผบตรท่านอดุลแสงสิงแก้ว ค่ะ นะครับคงจำได้นะครับซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าตำแหน่งผบตรเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทฤษฎีการบริหารงานบุคคลเนี่ยโดยประสบการณ์ของผมนะครับผมก็ยืนยันว่าถ้าหัวไม่สายหางไม่กระดิกก็หมายความว่าถ้าเราได้ผบตรที่ดีผู้บริหารที่ดีเนี่ยมันก็จะไล่มาตามลำดับชั้นได้ผบตรดีได้ผู้บัญชาการดีได้ผู้การดีได้ผู้กำกับดีตำแหน่งหลัก4ตำแหน่งเนี่ยนะครับก็สามารถปกครองข้าราชการตำรวจ 200,000 กว่าคนนะให้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับคุณอุรัตน์เนี่ยในประสบการณ์ที่รับราชการมาผมยกตัวอย่างในยุคในสมัยของพบตรที่ชื่อเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหรือท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วสองท่านเนี่ยการันตีถึงเรื่องของคุณงามความดีเป็นที่ยอมรับท่านทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนไทยตัวอย่างนะครับแล้วท่านก็เป็นผู้บัญชาสูงสุดผ่านงานประสบการณ์มาอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ระบบคุณธรรมทั้งสิ้นแล้วก็เป็นยุคที่อย่างทุกท่านผบ.เสรีเนี่ยสมัยนั้นนายกสุรยุทธ์เนี่ยไม่ได้เข้ามาแทรกแซงการเมืองเนี่ยไม่ได้เข้ามาแทรกแซงเลยปล่อยให้อำนาจจัดการบริหารเป็นของท่านในสมัยท่านผบ.ดุลก็เช่นกันที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพตรงนี้ในยุคนั้นเนี่ยผมยืนยันได้นะครับไม่มีเรื่องตำรวจเฉาโชว์จะทำผิดทำชั่วอะไรบ้างเนี่ยก็ถูกลงโทษลงทันจะไม่มีเด็ดขาดเรื่องบ่อนการพนันไม่มีเรื่องการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยืนยันได้ว่าถ้าเราได้ผบ.ตรที่ดีสมมุตินะครับเอาง่ายๆเนี่ยเสร็จแล้วยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยปรากฏว่าในยุคคสช.ผบ.ดุลถูกย้ายเป็นคนแรกนะครับแล้วก็มีการยุบกตรที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับข้าราชการตำรวจนอกจากนั้นเนี่ยในช่วงนั้นนะก็มีการยุบตำแหน่งสำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนนี่ถึงเป็นบุคลากรหลักนะครับที่รับแจ้งความดูแลอำนวยความยุติธรรมเราพูดกันว่าตำรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมคือถ้าผิดทำไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยสำนวนคดีไปถึงอัยการถึงศาลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษแต่ปรากฏว่าในยุคในสมัยเนี่ยนะครับก็มีการยุบแท่งพนักงานสอบสวนจนทำให้ตำรวจเนี่ยหนีงานจากสายสอบสวนนี้ไปหมดเลยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ